มียหรือแม่เจ๊ไฝจำแหละตัวอย่างวาดฝันวันวิวาห์ EP 7 แบบถึงพริกถึงขิงสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเมาส์แตกวิเคราะห์แหลกชำแหละทุกซีนแบบไม่ไว้หน้าใครกับเจ๊ไฝวันนี้ขอประกาศเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างวาดฝันวันวิวาห์ EP 7 รีบไปดูก่อนเพราะหลังจากนี้เจ๊จะสปอยแบบละเอียดทุกอารมณ์และขอเตือนไว้ก่อนนะคะ EP 7 ไม่ใช่แค่ตอนการทะเลาะกันธรรมดาแต่มันคือสงครามของความถูกต้องกับความกตัญญูคำถามเดียวที่ทั้งเรื่องกำลังโยนใส่คนดูก็คือถ้าวันหนึ่งคนที่ทำร้ายคนที่เรารักคือแม่ของเราเองเราจะเลือกทำยังไงแค่คำถามนี้ก็หนักแล้วค่ะเปิดฉากมาก็เดือดบ้านนี้ไม่มีคำว่าประนีประนอมตัวอย่างเปิดมาแบบไม่อ้อมค้อมพี่รันเดินหน้าเข้าหาแม่ทันทีสีหน้าไม่มีความเกรงใจแบบที่ผ่านมาอีกแล้วน้ำเสียงเต็มไปด้วยความผิดหวังแม่เอาแหวนไปไว้ไหนแค่ประโยคเดียวบ้านแทบแตกคุณแม่ก็ไม่ยอมถอยสวนกลับทันทีว่าเห็นแหวนสำคัญกว่าแม่หรือโอ้โหประโยคนี้ไม่ใช่การตอบคำถามนะคะแต่คือการโยนความเป็นแม่มากดดันลูกเต็มๆเพราะรู้ว่าคนเป็นลูกส่วนใหญ่พอถูกถามแบบนี้ก็จะรู้สึกผิดทันทีนี่คือการใช้อารมณ์เข้าควบคุมสถานการณ์และนี่คือสิ่งที่ Toxic Family ทำกันบ่อยที่สุดไม่ตอบสิ่งที่ถูกถามแต่เปลี่ยนให้ลูกกลายเป็นคนผิดแทนส่วนน้องนีน EP นี้ไม่ใช่นางเอกที่ยอมอีกแล้วสิ่งที่ทำให้เจ๊สะใจที่สุดคือน้องนีนไม่ยืนร้องไห้ไม่ก้มหน้าไม่เงียบแต่เลือกตอบกลับอย่างสุภาพและเจ็บที่สุดประมาณว่าทนแกล้งเป็นคนดีไม่ไหวแล้วใช่ไหมโอ้ยเจลุกขึ้นปรบมือเลยนี่คือประโยคที่แทงใจดำที่สุดเพราะมันกำลังบอกว่าที่ผ่านมาทุกอย่างคือการแสดงภาพของแม่ผัวใจดีภาพของคนมีเหตุผลมันพังลงในวินาทีนั้นหน้ากากหลุดทันทีแล้วสิ่งที่ทุกคนรอก็เกิดขึ้นคุณแม่พุ่งเข้าใส่น้องนีนใช่ค่ะพุ่งจริงๆสายตาพร้อมจะเอาเรื่องสีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธแต่ก่อนที่ทุกอย่างจะบานปลายเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทางบ้านแม่แค่คำเดียวทุกคนหยุดทั้งคนดูทั้งตัวละครทั้งอารมณ์แล้วพี่รันก็พูดประโยคที่ทำเอาโซเชียลกรี๊ดอย่าแตะต้องน้องนีนนี่ไม่ใช่แค่คนที่กำลังเข้าข้างเมียอย่างเดียวแต่นี่คือคนที่กำลังปกป้องคนที่ถูกกระทำมันต่างกันมากหลายคนบอกว่าพี่รันอกตัญญูเดี๋ยวก่อนค่ะเจ๊ไม่เห็นด้วยการเป็นลูกที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องยอมให้แม่ทำผิดตลอดชีวิตการเคารพพ่อแม่ไม่ใช่การปล่อยให้พ่อแม่ทำร้ายคนอื่นต่อให้คนนั้นจะเป็นภรรยาหรือเป็นใครก็ตามความถูกต้องก็คือความถูกต้องเจ๊ขอวิเคราะห์พี่รันแบบลึกๆนะคะตลอดหลายตอนที่ผ่านมาพี่รันพยายามประคองทุกฝ่ายไม่อยากให้แม่เสียใจไม่อยากให้น้องนีนร้องไห้เขาเลือกอดทนเลือกเงียบเลือกไกล่เกลี่ยแต่ผลคืออะไรแม่ได้ใจมากขึ้นน้องนีนเจ็บมากขึ้นสุดท้ายความเงียบกลายเป็นการเปิดโอกาสให้ความรุนแรงเกิดขึ้นและวันนี้พี่รันเลือกหยุดมันค่ะความรักที่แท้จริงไม่ใช่คำหวานแต่หลายคนชอบมองว่าซีนหวานต้องมีจูบต้องกอดต้องหอมแต่สำหรับเจ๊ซีนที่โรแมนติกที่สุดคือการที่คนรักพูดว่าอย่าแตะต้องคนของฉันเพราะมันคือการประกาศต่อหน้าทุกคนว่าฉันจะรับผิดชอบความปลอดภัยของเธอนี่แหละความรักของผู้ใหญ่และมาถึงฉากที่ตัดเข้าห้องนอนอารมณ์เปลี่ยนทันทีจากสงครามกลายเป็นความเงียบน้องนีนไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายไม่ได้โวยวายแต่นั่งอยู่ข้างๆพี่รันสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจส่วนพี่รันเหมือนคนหมดแรงเขาไม่ได้ชนะแม้จะปกป้องเมียได้แต่เขาเพิ่งเสียบางอย่างในใจการตะโกนใส่แม่ไม่มีลูกคนไหนทำแล้วมีความสุขประโยคเดียวแต่ฆ่าคนดูทั้งประเทศแค่ได้กอดน้องพี่ก็โอเคแล้วโอ้ยใครเขียนบทออกมารับรางวัลเดี๋ยวนี้ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคหวานแต่มันคือคำสารภาพของคนที่เหนื่อยเหลือเกินโลกทั้งใบกำลังถล่มใส่เขาแต่แค่มีอ้อมกอดของคนรักก็เหมือนได้ชาร์จพลังสิ่งที่เจ๊ชอบที่สุดก็คือน้องนีนน้องไม่ได้พูดว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วไม่ซ้ำเติมไม่เยาะเย้ยไม่ใช้โอกาสนี้ให้พี่รันเกลียดแม่แต่กลับเข้าใจว่าพี่รันกำลังเจ็บนี่คือภรรยาที่ดีไม่ใช่คนที่ทำให้สามีแตกหักกับครอบครัวแต่เป็นคนที่อยู่ข้างๆตอนเขากำลังเจ็บที่สุด
EP 7กำลังพูดถึงเรื่องที่หลายครอบครัวเจอจริง มีคนจำนวนมากที่แต่งงานแล้ว แต่ยังถูกพ่อแม่ควบคุมชีวิต มีคนจำนวนมากที่ไม่กล้าปกป้องคู่ชีวิต เพราะกลัวถูกมองว่าอกตัญญูแต่จริงๆแล้วการสร้างครอบครัวใหม่หมายถึงการรับผิดชอบคนที่เราเลือกไม่ใช่การทอดทิ้งพ่อแม่แต่ก็ไม่ใช่ปล่อยให้พ่อแม่ทำร้ายคู่ชีวิตเจ๊ขอฟันธงนะคะ EP 7จะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สุดของเรื่องหลังจากนี้สงครามแม่ผัวลูกสะใภ้จะไม่ใช่แค่สงครามของผู้หญิงสองคนแต่มันจะกลายเป็นบททดสอบของพี่รันเต็มตัวเขาจะรักษาทั้งแม่ทั้งเมียไว้ได้หรือไม่หรือสุดท้ายจะต้องเสียใครไปสักคนนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก่อนจบเจ๊อยากจะถามทุกคนว่าถ้าคุณเป็นพี่รันคุณจะเลือกยังไงจะเงียบเพื่อรักษาความเป็นลูกหรือจะลุกขึ้นปกป้องคนที่คุณสัญญาว่าจะดูแลไปทั้งชีวิตและถ้าคุณเป็นน้องนีนคุณจะอดทนต่อไปหรือจะเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะแต่อย่าทะเลาะกันเหมือนในละครล่ะสำหรับเจ๊ EP 7ยังไม่ทันออนแอร์เจ๊ขอให้คะแนนความเดือดเต็ม10ไม่มีหักคืนวันออกอากาศเตรียมหมอนเตรียมยาดมเตรียมผ้าเช็ดน้ำตาแล้วมาลุ้นไปพร้อมกันเพราะดูทรงแล้วตอนนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนถ้าชอบการสปอยแบบถึงอารมณ์วิเคราะห์ทุกสายตาทุกคำพูดและทุกปมของตัวละครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ฝ่ายบันเทิงไว้ด้วยนะคะแล้วกลับมาเม้าท์มอยหลังจบ EP 7กับเจ๊รับรองมีอะไรให้แซ่บกันอีกเพียบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ